กูยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เมียกูฟังเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะเสียซิ่งเดี๋ยวจะพาไปติกอะไรอย่างเงี้ยเคยแบบแข่งทั้งคืนไหมโอ้โหภรรยาแซวว่าเร็วเหมือนกันนะ I'm not a virgin anymore bro อย่างเงี้ยคืนนี้คือมันเกิดของผมอะกับผมได้ไหมเขาจะแค่จะฟันเราแล้วก็ลาผู้หญิงมี G spot หาด้วยลิ้นเล่าเรื่องยิ้มให้ฟินข้ามห้อง Oh my god วันนี้นะคะมีชากับพี่เจแปนมานะคะ เราจะเชิญแขกมาได้การสนับสนุนจาก Durex ให้มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการยิ้มว่ามันเป็นเรื่องที่โอเคที่คุยได้ครับผมและที่สำคัญนะเราจะให้ความรู้ด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษานะเกี่ยวกับเรื่องยิ้มเนี่ยแหละซึ่งเราจะมีแขกรับเชิญเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแบบโอ้โหลึกๆเลยไม่ว่าจะเกี่ยวกับยิ้มแรกนะยิ้มเจือนยิ้มหวานนะหรือว่ายิ้มฉ่ำเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเรายังไม่รู้นะว่าเป็นใครซึ่งก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องยิ้มตรงนี้นะคะเราจะมีการเดาหรือการทายการแบบ this or that เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะไปกันเลยครับและนี่คือช่วงยิ้มฟินข้ามห้องเป็นช่วงที่เราสองคนดิชาและเจแปนนะครับผมจะต้องมาทายว่าข้างห้องเราเนี่ยคนนั้นคือใครเป็นแขกรับเชิญที่เราจะต้องเชิญมาซึ่งจะต้องมีสตอรี่เกี่ยวกับเรื่องยิ้มนะว่าเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่เราต้องมาทายกันใช่ไหมจ๊ะเราจะต้องค่อยๆถามเพราะนี่คือ EP แรกเราจะถามจากอะไรดีถามจากการที่เราจะให้เขาเลือกซึ่งคำถามแรกหนูเขาก่อนเลยจ้ะคุณข้างห้องค่ะคุณต้องเลือก this or that นะคะ this คือคุณเป็นสายจีบก่อนหรือว่า that คุณเป็นสายแบบรอให้เขามาจีบอะไรนะนี่เขาอันนี้คือเสียงชิปมังหรือว่าเขาทำเสียงเองอะคุณเป็นสายไหนครับ that ค่ะ that รอให้เขามาจีบใช่ค่ะเฮ้ยเขาเป็นคนแบบสงวนตัวอันนี้ผมถามแรงเลย this คือคุณเนี่ยชอบบนเตียงหรือ that คุณชอบระเบียงครับฮะระเบียงฮะ that เนี่ยระเบียงไงเฮ้ยเขาชอบใส่outdoorนะโอเคค่ะคุณ this คือท่าแบบปกติหรือว่า that คือท่าแบบพิเศษชอบท่าแบบไหนคะชอบนอนนิ่งๆแล้วระเบียงคือระเบียงเขาดูแอคทีฟป่ะไหมถ้าสมมติเขาเป็นผู้หญิงจริงๆนะผู้ชายก็ต้องอุ้มเขาไปอ่ะเพราะเขาจะอยู่นิ่งๆไงแล้วก็อุ้มไปที่ระเบียงนี้เหรอแข็งเลยตัวแข็งเลยนะที่ระเบียงก็ยืนนิ่งๆไงคุณเป็นสายขี้เกียจนะคุณอ่ะคุณเป็นนักร้องหรือเป็นพิธีกรผมเป็นได้หมดอ่ะผมเป็นได้หมด What are you ผมเป็นได้หมดหลุดมาแล้วนะฟังเพลงไหมฟังเพลงหรือเปล่านะจากเนื้อเสียงไหมเนื้อเสียงช่วยได้ละคุณเนื้อเสียงจะไม่มีตัวไมโครโฟนระหว่างเรานะคะเราจะได้ยินเสียงคุณจริงจะไม่เป็นเสียงชิปมังนะครับจะเป็นเสียงคุณแบบเรียวๆเลยคุณพร้อมที่จะร้องเพลงให้เราฟังไหมฮะเพลงยิ้มฮะ 1 2 3 4อยากชวนเธอมายิ้มกันทั้งคืนชวนเธอไปยิ้มทั้งวันทั้งคืนเพราะนะเพราะแบบคือเหมือนต้นฉบับเลยอะหรือว่าห้องข้างๆคือ The Toy จริงเหรอพี่คือเขามาเซอร์ไพรส์เราป่ะเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอพี่ใช่เลยอะเฮ้ย The Toy เหรอครับ The Toy ใช่ครับอ้าว The Toy เฉลยและห้องข้างๆของเราคือ The Toy The Toy โหเจอกันอีกแล้วแฟนเจอกันอีกแล้วดิฉันไม่ได้นะพี่กวินเมื่อกี้เสียงไม่ใช่พี่อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะคือคุณเสียงเขาเนี่ยคือเหมือนเดอะทอยเลยใช่แน่นอนแต่คุณไม่ได้เสียงแบบนี้ที่ผ่าตัดที่เห็นในข่าวก็คือผ่าตัดให้เป็นเสียงของเดอะทอย yes เอาดีๆดิเสียงใครเมื่อกี้ได้เสียงผู้จัดการเอาแล้วคุณมาแกล้งผมทำไมอ่ะไม่งั้นคุณก็รู้สิตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ช่วงห้องลวงเรื่องยิ้ม
คืนกามักเสียงแบบ แต่ ว่า เรา ได้ ต้อง มา ล้ว ก งนะ โอเค ต้องล้วงทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องยิ้มนะ โอเคโอเค ในห้องเนี้ยมันเป็นการล้วงเรื่องยิ้มของยู เราจะเป็นยิ้มตั้งแต่สเต็ปแรกคือยิ้มแรก แบบ first experience ค่ะ แบบประสบการณ์แรกของยู ยิ้มที่สองคือยิ้มเจือนอะไรที่เฟลในชีวิต ที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของการยิ้มอ่ะที่ไม่สำเร็จที่เฟลที่ไม่ชอบที่พลาดอะไรก็แล้วแต่ ครับผม ต่อมาคือยิ้มหวาน ๆ ยิ้มหวานคือแบบว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ประสบการณ์ที่แบบว้าว ไม่เคยลองมาก่อนนู่นนี่นั่น อ่าแล้วฉ่ำนี่คืออาจจะเป็นแบบอีกเลเวลหนึ่งไปเลย ที่มันตราตรึงใจอ่ะ อ่า ยิ้มแรกเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง กูยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เมียกูฟังเลยเนี่ย จริงไหมเนี่ย จริง แล้วเล่าได้ไหมเนี่ย เราได้อะ โอเค เพื่อนเราเริ่มล้อเราตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียน เขาร้องว่าไงเขาร้องว่าไง โดนล้อด้วยเหรอไม่เสียซิงตอนเด็กๆ ใช่ก็จริงๆเป็นเพื่อนสนิทตัวเองด้วยนะ อืม ที่ล้ออยู่ทุกวันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเสียซิงเดี๋ยวจะพาไปติกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าเราไม่อยากเสียซิงกับ อืม เราก็เพรสเชอร์นะ กดดันนะดิ กดดันมาก โอเค แล้วไงต่อ แล้วเราก็ชวนเขามาที่บ้าน แล้วไง ทำไม ต่อ ต้องเป็นเขาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือใกล้เคียงที่สุดที่จะได้เซ็กครั้งแรกใช่ไหม เอาตรงๆเลยนะรู้สึกว่าน่าจะได้แน่นอน โอเคโอเคความชัวร์รู้สึกว่าชัวร์ ใช่แล้ว อ่ะ แล้วเขามีประสบการณ์เยอะดูทีวีกันอยู่ก็ไปเช่าหนังสมัยนั้นผมยังเช่าหนังอยู่นะ ก็เช่าหนังมาดูเพื่อ ดูหนังทั่วไปนี่แหละ ก็ทำตัวไม่ถูก ผู้หญิงก็เริ่ม How she ใช่ start ยังไง she แบบ kiss you ก่อนเลย ชี อะไรก่อน ชีพูดว่าแบบเราจะทำอะไรกันมากกว่านี้เปล่า โอ้ my god she แบบเปิดเลย เป็น ใช่ ฝ่ายลุกอ่ะ ใช่ใช่ก็ต่อด้วยสิ่งอื่นๆ ก็จับนู่นจับนั่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ย คือเล้าโลม เล้า เล้าโลม ใช่เล้าโลม เล้าโลม ไซส์คอ แล้วก็พอถึงจุดที่ว่า จะต้องแบบว่าทำภารกิจละ ใช่ ตอนนั้นเราก็ยังแบบว่าเสียบยังไม่ถูกนะ ไปดูนะ คือตอนที่ยูจะเสียบเนี่ย อ่ะฮะ ยูไม่เห็นของกลางเหรอยูกำลัง ของ ซ้ายหรือข ของ วา กลาง เราเห็นแหละ แต่ว่า นี่ เขา ไม่ใช่ของในตำรวจ ผมว่าเขาน่าจะรีบ คุณแบบว่าคุณได้ใส่แบบถุงยางป้องกันอะไรไหม ใส่ อ๋อใส่ด้วย ผมใส่ของดูเหล็ก โอ้โห ใช่ อันนี้เรียวเลย อันนี้เลียวจริง เรียวเลยนะ ใส่เสร็จปุ๊บแล้วคือเราก็รีบด้วย ไม่เราใส่ปุ๊บแล้วมันผิดด้านเขาก็เลยสลับฝั่งแล้วก็ใส่อีก จริงเพราะใส่ถุงยางก็ใส่ถูกได้นะทุกคน คนที่ ไม่ใช่ ครั้งแร ที่ ก ไอ้ฝั่งม้วนกับฝั่งกระเป๋ออยู่ข้างในไม่ได้นะ ใช่ Fun fact with หมออ ใช้ถุงยางอนามัยกลับข้างมีปัญหาแน่นอนนะครับ ประสิทธิภาพจะลดลง สารหล่อลื่นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ข้างนอก พอกลับมาอยู่ข้างในปุ๊บ ข้างนอกก็จะไม่ลื่นและทำให้ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้โดยสะดวก อันที่2ครับกระป๋องเก็บน้ำอสุจิที่อยู่ที่ปลายก็จะกลับข้างครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาถุงยางอนามัยฉีกขาดได้ และการที่เราใช้ถุงยางอนามัยกลับข้าง แล้วจะใช้อันนั้นใหม่ซ้ำเชื้อโรคที่อยู่ข้างนอกก็จะกลับมาอยู่ข้างในเราก็จะติดเชื้อได้ สุดท้ายนี้ฮะถ้ายังไงใช้ผิดข้างแล้วทิ้งอันนั้นไปเลยครับแล้วฉีกถุงยางอนามัยอันใหม่ใช้ครับ ทั้งหมดจบหมดแล้วเขาโทรไปบอกเพื่อน I'm not a virgin anymore bro อย่างเงี้ย นี่ พราวมากอ่ะ เออ นี่กลับไปมองตัวเองแบบมึงโคตรเลย แล้วแบบยิ้มแรกอันนั้นน่ะมันรู้สึกว่ามันแบบมันสักเซสไหมอ่ะมันโอเคไหมสำหรับเราอ่ะ โดยรวมนี่ไม่ได้แคร์เลยนะว่านานไหมเขาเสร็จไหมหรือว่าพอเสร็จปุ๊บก็คือแยกย้ายกันเลยนะ เหรอ ใช่ คือมันแบบว่าพับเสือกลับบ้านกันเลยอย่างนี้เหรอ ก็คือแบบคือคุยกันไม่ถึง 5 นาทีแล้วก็แยกย้ายกัน ตอนนั้นคุณเตรียมตัวยังไง ผมรีบออกไปที่ร้านสรรพสินค้าเลยแล้วก็ไปซื้อถุงยาง เฮ้ยแล้วตอนนั้นคุณก็ไม่คุณกล้าซื้อยังไงเอาจริงนะตรงๆกับผมเองอะครั้งแรกที่ผมจะแบบจะไปซื้อในร้านขายยาถุงยางอะผมไม่รู้ว่าผมจะใช้คำพูดยังไงเขาว่า ผมต้องการซื้อถุงยางอะสำหรับผมเองนะผมอะไปโกหกว่าผมไม่ได้ทำรายงาน เกี่ยวกับเรื่องถุงยาง จริงๆ แล้วผมก็ไปร้านขายยาปุ๊บแล้วเขาก็ถามว่าอ้าวหนูมาทำอะไรคะซื้อถุงยางครับ แล้วเขามองซื้อถุงยางอ๋อผมมาทำรายงานครับนี่แล้วก็ปริ้นไว้เลยว่าโครงงานเรื่องถุงยางอนามัยหลากสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณกล้าที่จะเดินเข้าไปซื้อก ล้าเพราะว่าจริงๆมันมีสิ่งที่แตกต่างระหว่างโรงเรียนไทยกับโรงเรียนอินเตอร์ ยังไงครับ บ้านเราจะเขินอายกับเรื่องพวกนี้ แต่ต่างประเทศเนี่ยหรือว่าโรงเรียนอินเตอร์เขาจะพยายามสอนให้มากที่สุด ไม่ว่าจะแบบเขินอายขนาดไหน ไม่ว่าเราจะขำหรือตลกกับเรื่องนี้ขนาดไหน เขาก็จะเล่าให้เราฟัง แล้วเด็กมันก็จะแบบว่ามันก็จะตั้งใจฟังเพราะว่ามันไม่รู้เรื่องไง ครับ แต่จริงๆในช่วงนั้นก็คือจะเริ่มกันแหละแล้วเขาก็จะพยายามสอนว่าพยายามใช้ถุงยางเพื่อที่จะได้ไม่ท้อง ฉะนั้นครับเดี๋ยวเราอยากจะถามในเรื่องของยิ้มแบบยิ้มเจือนๆมันมีไหม เฟลบ้างอะไรบ้างแบบเหมือนกับยิ้มไม่สุดอ่ะ ยิ้มแบบ เกี่ยวกับในเรื่องของแบบเสร็จเร็ว เสร็จเร็วตอนออกมาจากทหาร ผมไม่ได้คิดเรื่องการมีเซ็กประมาณ
3 เดือน ไม่ได้ชอวอเลยเหรอ no ไม่เหรอมันเหนื่อยตลอดอะมันต้องตื่นตามเวลานอน มันถ้าพูดตรงๆนะก็คือเครียด แล้วพอออกมาแล้วเป็นไงมัน ได้มาเจอคนละ ได้มาเจอแบบ ก็เจอ แฟน ก็เจอเมียตัวเองเนี่ยแหละ เออ เร็วจนเราตกใจอ่ะแล้ว เร็วยังไงคือเร็ว มันก็เฮี้ยนก็หือลือไหมตอนออกมาจากกรมเสร็จปุ๊บเมียขอหน่อยเถอะอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นไหม มันต้องการ มันต้องการ ใช่ก็ แล้วมันเร็วยังไงอะ ก็เร็วอ่ะ นับเวลาได้อ่ะ 5 นาทีถึงไหมเอาจริง no not even ถึงนาที ไม่ คือ3 โยกเหรอ น่า วับปั๊บ น่าจะประมาณ5 โยก 5 โยก 5 โยกวับแล้วเหรอ ภรรยาแซวว่าเร็วเหมือนกันนะ เออ เราก็บอกเร็วมากเลยว่ะ เออ เราต้องไปทำว่าเคเกิลแต่ว่าไอ้ท่าที่มันทำอย่างเงี้ย เออที่จะให้มันเสร็จช้าลงอ่ะ เขาเรียกว่าคือมันเกี่ยวกับเรื่องสภาวะจิตใจ สภาวะความพร้อมของจิต โอ๊ ใจ ย แล้วก็ร่างกายด้วยนะ แต่ดีที่มันเป็นกับภรรยา ภรรยา ของตัวเองไม่ได้ เออ เป็นกับคนอื่น เพราะว่าการแซวเราจะไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น แต่ถ้ากลับไปตอนที่เราเด็กๆ แล้วสมมติถ้าเรา มี เสร็จ ผู้หญิงมาพูดแบบนี้อะ เราก็ค โอ้ย ง เสร็จไวเหมือนกันนะ เราเสียเซลล์นะ เออ เสียเซลล์นะ ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการยิ้มอ่ะมีเรื่องอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ ที่ถามตรงกำแพงเคยที่ระเบียง อันนี้คือเป็นประสบการณ์ตอนที่เริ่มเพลงดัง ระเบียงคือ One Night Stand ผมในช่วงนั้นก็ขอพูดตรงๆเคยพูดหลายๆการแล้วว่ากวินก็เป็นคนที่ไม่ดีในช่วงนั้น ทีนี้มันก็เลยมาถึงจุดที่ว่าเรามั่นใจขนาดไหนถึงกล้าชวนผู้หญิงกลับ โดยการบอกว่าคืนนี้คือวันเกิดของผมอะกลับกับผมได้ไหม อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ กล้าไหม แล้วมึงเกิดทุกวันเลยปะ ฮะมึงใช้คำนี้ทุกวันไหม ไม่ ไม่นะ แล้วเขาไปคุณไหมไป กลับเลย ผมดูดบุหรี่แล้วก็ใส่กางเกงบ็อกเซอร์รอเลย เออ อ้าขารออย่างนี้เลย เหรออยู่บนเตียงแบบนี้เลย ไม่ได้อยู่บนเตียงอยู่ที่ระเบียง ระเบียงเลยเหรอ เออ ไม่เริ่มที่เตียงก่อนเลยเริ่มที่ no ระเบียงเล เริ่ม ย ที่ระเบียงคือเมาแอแล้วอะคือทำอะไรก็ได้แล้วอะ แล้วผู้หญิงเขายังไง เขาดึงกางเกงถกลงมาแล้ว เขาดึงกางเกงคุณ ใช่แล้วเขาก็เอาเลย เขา แบบ ก็เลย ใช่เหรอ ใช่ ในระเบียงเลยเหรอ แล้วไงต่อ แล้วยูก็เมาแล้วก็ แล้วคุณก็ถือ ไม่ บุหรี่ ผ ดู ม ดอ ดู ยู่ ดบุหรี่อย่างนี้เลย เขาแค่สุดใจเขาสูบ ผมนึกว่า ด้วยโดน ผมนึก โดนด้วย ผมนึกว่าผมคือเจมส์ดีนอะตอนนั้นอะ ดูดบุหรี่ไปเสร็จพูดอ๋อว้าววู้ฮาวอย่างงี้ ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้ ยืนเท่แอคขี้แอคเลยนะ เออแล้วไงต่อนิ่งนี่สายตาดูสายตาเออ โอ้ my god แล้ว ว่ามาจาก Godfather นะคะ แล้วคือจนเสร็จไหม ไม่กลับไปขึ้นเตียงต่อ สุดท้ายก็ไปขึ้นเตียงคือก็ไม่ได้แบมกันตรง No ไม่ได้ยิ้มกัน no ตรงระเบียงนะ ตรงนั้นผมให้เขาแค่แบบว่า เออ โอ้ยเขาแค่ แค่แบบว่า ว้าว ซักไม พูดข เด็ อก งเขา เอาจริงนะผมไม่ได้ภูมิใจในสิ่งที่ผมเล่าเลยนะ แต่ว่าตอนนั้น อัธรส ตอนนั้น เล่าให้ฟัง ตอนนั้นเราอีโก้ แล้วมันยิ้มหวานสำหรับคุณยังไง ทำไมคุณเลือก ว่าใน เรื่ คื อน ง นั้น นี้ น่ะ มา ทำไ ผมรู้สึกว่ามันยิ้มหวานเพราะว่ามันเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ เจมส์ดีนนะ มันไม่มีอะไรจะเสียเลย ที่ไอเคยได้ข่าวมา อืม จากเมียยู อือหือ เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะเขานึกว่ากวินจะมาแอบแบบแค่มาอยากฟันเขาอย่างเดียว ไม่ได้ซีเรียสแปลว่ายูต้องมี reputation แบบโคตรเพลเยอร์อ่ะ นี่คือสิ่งที่เขาเล่าให้คุณฟังเหรอเรื่องจริงคือ คืออะไรฮะ อันนี้คืออยู่ในหมวดไหนเนี่ย เรื่ ยิ้ อง มหวานหรือว่ายิ้ม อันนี้คือยิ้มรักแล้วรักยิ้ม คุณรักยิ้มรัก ใช่ คุณเพิ่มให้กับรายการเราเหรอ แต่จริงๆ ในแชท จริงๆแล้ว ที่เขาพูดกับเพื่อน อุ๊ย คือจะไม่ได้คบกับผมจริงๆ ในวันที่หลังจากที่เราแบบว่ามีอะไรกัน เขาจะแค่จะฟันเราแล้วก็ลา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเรายังอายุน้อยอยู่ แล้วก็แค่สนุกจริงๆ ในคืนนั้นเรายังไม่กล้าด้วยซ้ำที่จะมีอะไรกับเขาใช่ อันนี้เคยเล่าให้แบบพี่แปนฟังแล้ว แล้วอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แหละ มันคือแบบยิ้มฉ่ำของเราอะเอาตรงนะ ยิ้มฉ่ำเพราะว่าเขาเริ่ม เขาเป็นคนเริ่มกับเรา เพราะเรานอนนิ่ง ใช่ ๆ ทุกครั้งไหม ไม่คือคนที่เราชอบอะเราจะไม่ได้แบบว่าเจมส์ดีนขนาดนั้น เออ สมมุติเรานอนกับผู้หญิงครั้งแรก เออ มันเคยแบบแข่งทั้งคืนไหม โอ้โห อุ้ยแข่งทั้งคืนเลยเหรอ ไม่เคยเหรอ เอ้าไม่เคยแข่งทั้งคืน ไม่อันนี้จะไม่รู้ไง คือแบบยิ่งได้กลิ่นนะใช่ป่ะยิ่งได้กลิ่นตัวเขายิ่ง ไม่ยิ่งแบบว่าอยู่ใกล้ เออ ๆ แบบว่าสัมผัส มันสกินชิปอะ ใช่มันแบบว่าอยากได้อยากได้ อยากยิ้มอยากยิ้มฉ่ำอะไรที่ปุ้มปุ้ยทำให้เรารู้สึกเฮ้ยคนนี้คือแบบหูดีมากเลยในเรื่องการยิ้ม ผมว่าทุกวันนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเขาก็ชอบว่าตลอดเวลา เหรอ เราก็ต้องไปศึกษา เขาชอบว่าอยู่ต้องทำการบ้านให้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
ไม่เขาชอบ ว่าเรื่องอะไรบ้าง ว่าเรื่องว่า ลีลาท่าทางหรืออะไร เราจะต้องไปหาแนวทางหรือวิธี ใหม่ ใหม่ ๆมานำเสนอเขาเหรอ พิชชิ่งงานให้ฟังเนี่ยเหรอ ใช่ต้องพิชชิ่งงาน เหรอ และอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าโหมันสะพรึงมากที่คุณไปหาข้อมูลมาแล้วแบบ เอามานำเสนอเขาแล้วเขาแบบว่าฉันซื้ออันนี้ ผู้หญิงมี G spot อืม ทีนี้เราก็จะต้องหา G spot ปกติเราจะหาด้วยนิ้วของเราใช่ไหมอันนี้ผมก็หาด้วยลิ้น ใช่แล้วเรา ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งนี้ ฉันนึกว่าแค่จะโฟกัสข้างนอก no You put your fucking tongue inside yeah ถ้าเราเจอผู้หญิงจะรู้สึกมาก มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง เขาจะเสร็จไวมากใช่ แล้วแบบจนแบบน้ำพุ่งเลยไหม น้ำพุ่งใกล้เสร็จ ผมยัดเข้าเลย โอ้โห ยิ่งจับด้วยนะ โอ้โห โอ้โห แล้ว ไม่ แล้ว ใช่แค่มือเดียวนะมันสองมือ สองมือนี่ก็คือมันต้องลูบ ลูบ หมด ให้ เลย หมดอะลูบให้ ใช่ หมด อันนี้ผมน่าจะไปอ่านคำสูตราผมจำไม่ได้ว่าเล่มอะไรแต่ว่ กรรมสูตร กรรมสูตร เกี่ยวกับภาษาอังกฤษกับภาษาสุด เออ จริงๆผู้หญิงใครฟังอันนี้มีความช็อกไหมมีความแบบโอ้ my god มันเป็นอะไรใหม่ๆ ที่น่าลองที่อยากจะไปบอกแฟน หรือบอกคนที่เรามีอะไรด้วยอ่ะคือมันรู้สึกมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งอ่ะ จริงมัน คอมเมนต์นะถ้าเกิดรู้สึกว่านี่เป็นอะไรใหม่ๆ คือปกติอ่ะฉันนึกว่ากวินจะพูดถึงว่าอุ้ยยูต้องเลียแบบแองเกิลนี้ทำลิ้นให้เป็นแบบนี้แต่คือยูหา G spot จากลิ้นนะใช่แบบว่า Fun fact with หมออ ตำแหน่งของ G spot นะครับเขาบอกว่าอยู่นี่ฮะด้านหน้าของช่องคลอดนะครับเข้าไปด้านในเนี่ยประมาณ 1-3 นิ้ว การศึกษาวิจัยบอกว่า G spot อาจจะเพิ่มอารมณ์ของผู้หญิงได้บ้างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดที่เพิ่มอารมณ์ของผู้หญิงได้มากที่สุดนะครับคืออยู่ด้านนอกเราเรียกว่าตำแหน่ง C U V C คือคิตอลิสนะครับ U คือยูริธาคือท่อปัสสาวะ V คือวาเจนาครับบริเวณปากช่องคลอดด้านนอกตำแหน่งนี้ต่างหากนะครับที่เป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ให้ผู้หญิงสามารถถึงจุดสุดยอดได้ครับ กวินเราผ่านมาหลายยิ้มแล้วเรามีตั้งแต่ยิ้มแรก ยิ้มเจือนยิ้มหวานยิ้มฉ่ำอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการที่เราเล่นกันดิสโอแดดอะให้ยูดิสโอแดดให้คนดูเลือกอะไรก็ได้เอาเป็นเรื่องราวของยูเช่น สมมุติตัวอย่างนะถ้าถามว่าดิชาดิสโอแดดคือชอบ outdoor หรือ indoor อาจจะเป็นคำถามให้คนเลือกดิสโอแดดยูสามารถเลือกดิสโอแดดเองได้ให้คนดูคอมเมนต์ คุณกวนหน่อยก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับ เออ เชิญครับ ถ้าคุณเป็น this เข้าไปซื้อถุงยางในเซเว่นแบบมั่นใจ หรือ that ที่จะแปลนเข้าไปซื้อถุงยางแบบว่ามีแพลน B อ่ะคุณเป็นแบบไหน คอมเมนต์มาครับ ค่ะ this or that ครับผม แล้ววันนี้ขอบคุณนะครับกวิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบ ผ คุณ ม ครับ อ่ะฝากช่องทางหน่อย ได้ครับก็เดี๋ยวปีนี้ผมน่าจะปล่อยอัลบั้มแล้วก็อาจจะมีเพลงที่ตอนนี้มันมีเพลงชื่อว่าไม่ติดที่ผมไปได้ไปฟีเจอริงกับ Your Boy TJ ใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะมีเพลงอีกซิงเกิลหนึ่งที่ Your Boy TJ แล้วก็ป๊อปปี้น่าจะมาร้องในเพลงนี้ในช่องทางของผมด้วย ติดตามได้ที่ช่องกวินดีนะครับผมและก็เพิ่มเติมถ้าจะดู Vlog หรือว่าอะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ก็สามารถไปดูในช่องของภรรยาของผมได้พันธิพา .a หรือว่าใครอยากดู Science Blue หรือว่า Bubu เขาก็จะมีของ Science ยังไม่ได้มีช่องทางเพราะว่ามันผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นดูในช่องของปุ้ยก่อนหรือว่าช่องของกวินก่อนก็ได้นะครับและบูบูก็มีช่องของตัวเองที่ชื่อว่าบูบูแบร์คนติดตาม100,000 กว่าหมาอะไรคนคอมเมนต์เยอะกว่าของผมอีก เออ ฝากไปติดตามทั้งครอบครัวของผมขอบคุณครับ ครับผมนะฮะ วันนี้นะครับขอบคุณนะครับกวิน ครับ ใครชอบเอพิโซดนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามพี่กวิน this or that นะคะ ต่อไปเรามีเอพิโซดต่อไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ มาลุ้นกันนะครับว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย บาย